นี้น้องน้ำหนึ่งมาพัทยาชีฟฟาร์มน้องหนึ่งสวัสดีค่ะพัทยาชีฟฟาร์มเดี๋ยวสอบถามเรานิดนึงทำไมไม่กระโดดบอกว่าอยากได้กำลังใจร่วมด้วยกันมาดูนะพี่เชียวเดี๋ยวดูอ่ะ1 2 3แล้วคู่แล้วและชนะในรอบนี้คือคุณแล้ว
กติกาเกมนี้ถือว่าใครมีหมวกเป็นสาวครับโดยการเป็นแชมป์ทั้งคู่เตรียมตัวตึ้งสองสามร้องใส่หัวด้วย และแชมป์ในรอบนี้หายสงสัยครับแชมป์คือคุณเรนนี่กาก้าครับเพราะว่าคุณพี่โมครับเรียกว่าฉลาดนี่เขาเรียกว่าฉลาดแก้โตขอบคุณครับ บ้านใคร อันนี้บ้านใคร น่ากลัวเหรอไปดูดิ อันนี้น้องหนึ่งรู้จักนี่ทีลิตเติ้ลพิกนั่งเลย นั่งคุยกับเขาทีลิตเติ้ลพิกคนไหนเป็นบ้านฟาง อันไหนบ้านอิฐ อันไหนบ้านปูน บ้านไม้ อันนี้บ้านอะไรบ้านฟาง แล้วมีอะไรอีก อันนี้บ้านอะไรคะ บ้านไม้ แล้วอันนี้บ้านอะไร บ้านปูน แล้วทีลิตเติ้ลพิกอยู่ไหนมานั่งคุยกับเขา You want Cinderella Where is she นี่ร้อนเหรอลูกไปหาสิอันนี้ใครนี่พินอคคิโอ อันนี้พินอคคิโอ อันนี้ล่ะ Old woman who live in a shoe อยู่ในบ้านที่เป็นรองเท้า ไม่ปีนไปไหนคะ จะขึ้นเหรอไปไม่มีอะไรก็ขึ้นไปเป็นหน้าต่างข้างบนไหวไหมก็ขึ้นไปลองดูสิ อันนี้เจ้าชายกบ The Frog Prince เจ้าหมาป่ามาในบ้านฟาง เจอเจ้าลูกหมูอยู่จึงเป่าบ้านบ้านฟางเละไปแล้วโอ้เจ้าหมูน้อยมาบ้านไม้ก็เป่าแล้วก็มาในบ้านอิฐเป่าไม่เป็นไรเลยนะไหนเจ้าหมูน้อยมาดูดิไหนมาให้เห็นหน้าหน่อยขอเป่าอีกทีนึงมาให้เห็นหน้าหน่อยโอ้ยเหนื่อยหมดแรงเลยหาเพื่อนเร็วนั่งคุยกับเพื่อนไปบ๊ายบายนั่นแหละ
ด้วยเทต่ำๆด้วยแล้วก็ยื่นต่ำๆมันก็ไม่ปีนลงยื่นต่ำๆมันก็ไม่ปีนมันก็รู้มันก็ลงมาไปนิดนึงกำลังปั่นเรืออยู่ที่ไหนคะถอยหลังหน่อยค่ะถอยหลังหน่อยค่ะกำลังทำอะไรอยู่ครับตอนนี้อยู่ที่ไหนครับพัทยาสนุกไหมคะลูกสนุกมองกล้องหน่อยเดินหน้าเต็มตัวชื่อไปเลยนี่เป็นการปั่นเรือถีบครั้งแรกหรือเปล่าคะสนุกไหมครับสนุกมากไหมสนุกแค่ไหนลูกโอ้โหนิดหน่อยเพราะว่าแดดร้อนมากนะไม่ร้อนเล่นกันเล่นนะแดดแล้วบอกนะก่อนตอนนี้ปั่นไปนะครับที่ไหนลูกเดี๋ยวดูซิได้ทั้งนั้นเลยค่ะเหนื่อยยังลูกยืนปั่นแล้วจับขาพ่อยืนผ้าใหม่อันนี้น้องน้ำหนึ่งกำลังทำอะไรคะโอ้ขับเฮลิคอปเตอร์เลยเหรอโอ้บายบายท่านผู้ชมหน่อย ไปไหนคะโอ้โหพาพ่อไปด้วยได้ไหม